ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นเกี่ยวกับ Little Pony นะครับเป็นโพนี่ไมโครเวฟนะครับเตาอบของพิงกี้พายนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างครับอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านบนครับไม่มีอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้างครับเหมือนหน้าปกด้านข้างนั่นเลยครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาดูนะครับแข็งหน่อยนะครับครับนี่จะเป็นข้างในเซ็ตครับแล้วด้านหลังก็จะมีตัวล็อกนะครับเราก็เปิดออกมาก่อนครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นข้างในครับก็จะมีขนมมาให้นะครับเป็นพายนะครับแล้วนี่ก็คือเซ็ตในกล่องครับก็จะมีครัวซองมาให้1 อันครับแล้วก็จะมีตัวรองมาให้ครับครับแล้วด้านหลังนี่ก็จะมีที่ใส่ถ่านนะครับเราก็หมุนออกมาก่อนนะเดี๋ยวยังไม่สุดครับใช้ถ่าน 2A นะครับ2 ก้อนนะเป็นตัวขับพลังงานชุดนี้ก็หาซื้อได้ตามห้างนะครับลองไปหาเดินดูตามห้างนะเอาละครับพอเปิดมาปุ๊บหลอดไฟก็จะติดเลยครับแล้วก็จะวางได้นะอันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยครับวางไม่ค่อยมิดเท่าไหร่ครับแล้วสวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีไฟสีแดงอยู่ข้างในอีกนะครับตัวนี้คือแล้วปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มหลอกนะครับเป็นปุ่มหลอกนะตัวนี้เป็นปุ่มหลอกนะครับคือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับคือตรงนี้ก็จะเป็นฐานหมุนนะครับคือตัวนี้ก็จะเป็นฐานหมุนนะคือชิ้นนี้ใหญ่หน่อยนะครับมันเลยไม่หมุนเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาลองดูชิ้นอื่นดูบ้างนะครับว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับ